สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่มาให้ดูอะไรฝนตก3 วัน 4 วันแล้วนะคะพายุเข้าเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่จะหยุดเนี่ยเป็นโคลนหมดเลยเราจะออกไปรับน้องมาลีเดี๋ยวจะให้ดูถนนนะคะลื่นมากเลยค่ะไม่รู้เมื่อไหร่จะหยุดสักทีเนี่ยดีนะวันนี้ยังสว่างหน่อยลมก็ไม่มีละนี่นะคะถนนบ้านแม่โอนะมันก็จะเป็นโคลนอย่างนี้นะคะฝนตกหลายวันแล้วนะคะพายุเข้ามาดูอยู่ป่าจริงๆนะนี่ไม่ได้โกหกนะนี่อยู่เมืองนอกแต่อยู่ป่านะคะเห็นไหมคะเนี่ยถนนเนี่ยโคลนเลยนี่ก็จะเป็นสะพานนะแล้วมาดูน้ำนี่นะคะปกติน้ำนี่เมื่อวานนี้น้ำสีแดงนะวันนี้ก็ฝนตกเบาลงหน่อยน้ำก็จะเป็นใสขึ้นมานิดนะคะฝั่งนู้นเนาะเนี่ยค่ะโอ้โหมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้วเนี่ยนะคะโคลนตรงนี้แม่โอกลัวมากเลยกลัวจะลื่นนะคะเดี๋ยวปิดโทรศัพท์แป๊บน้ำอีกอันเดียวกันนะคะนี่อีกเส้นนี่เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยปกตินี่จะแห้งมากเลยนะนี่คือฝนตกนี่มาลาดยางแล้วค่ะ ถนนลาดยางก็มีอยู่นะคะค่ะตอนนี้แม่โอก็อยู่หน้าโรงเรียนน้องมารีนะคะรอน้องมารีเลิกเรียนนะคะตอนนี้จะ11 โมงนะคะ10 โมง 45ที่นิวคาลิโดเนียทุกวันพุธนะคะเด็กๆนะคะจะเรียนแค่ครึ่งวันจะเรียนแค่ช่วงเช้านะคะแล้วก็เลิกเรียน11 โมงนะคะพ่อแม่ก็มารับกลับบ้านตอนบ่ายก็ไม่มีเรียนนะคะเฉพาะวันพุธนะคะแต่ในสัปดาห์ก็สบายเป็น1 วันเนาะ ที่ให้ดูนะคะฝนตกพายุเข้านี่นะหลายวันแล้วบอกพายุจะออกวันนี้พรุ่งนี้แต่ก็ยังฝนก็ยังตกอยู่อะค่ะที่ให้ดูถนนเนาะถนนลื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆไม่โอกกลัวมากเลยนี่ก็นั่งรอในรถรอเวลามารีกับรอเวลามารีเลิกเรียนนะคะเดี๋ยวให้ดูเนาะเนี่ยนะบรรยากาศโรงเรียนหน้าโรงเรียนน้องมารีนะคะหลังคาสีแดงสีแดงตรงนี้นะจะเป็นโรงเรียนนะคะเนี่ยหลังคาสีแดงนะโรงเรียนนี่ก็คือรถผู้ปกครองที่มารอรับเด็กๆนะคะนี่นะคะผู้ปกครองมารับเด็กๆวันนี้เลิก11 โมงเนี่ยบรรยากาศรอบข้างก็จะเป็นป่าเป็นภูเขาก็เป็นเกาะเนาะที่นี่นะคะอ้าวอะจ้ะมาลีสวัสดีค่ะอ่ะพ่อ สวัสดีครับ ถึงบนรถเมล์ให้มาลีถือโทรศัพท์มาลีสวัสดีค่ะแล้วก็ ไม่ใช่ดิสวัสดีครับ เหรอ